สวัสดีครับอยู่กับผม Very Good Time นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาวุธของบาทนะครับมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าบาทเนี่ยสายฟรีเล่นได้หรือเปล่าอาวุธฟ้าอาวุธขาวเนี่ยจะเวิร์กไหมนะครับโอเคเราก็ต้องมาเริ่มดูกันก่อนนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยอาวุธแต่ละสีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกที่เรารู้กันนะครับอาวุธแต่ละสีเนี่ยจะมีผลต่อ P attack เปอร์เซ็นต์นะครับจากการรีไฟล์ที่แตกต่างกันนะครับโดยของฟ้าเนี่ยจะแรงกว่าของขาวอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ของทองก็จะแรงกว่าของฟ้าอยู่ครึ่งหนึ่งเช่นกันนะครับแต่ว่าเรื่อง P attack เนี่ยครับมันไม่ได้มีผลต่อตัวสกิลของบาทมากขนาดนั้นครับเพราะว่าสกิลของบาทโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคิดดาเมจออกมาจาก2ก้อนหลักๆก็คือ P attack ก้อนหนึ่งแล้วก็อินก้อนหนึ่งนะครับเรามาลองดูตัวอย่างจากสกิล Arrow Vulcan นะครับอันนี้เป็นสเตตัสของตัวละครผมเองนะครับ P Attack อยู่ที่ 34,538 นะครับอิน2,144 AG 61นะครับตัวสมการดาเมจบอกว่าให้เอา P Attack คูณ 720% นะครับเป็นก้อนหน้าก้อนหลังคือเอาอินกับ AG บวกกันก่อนแล้วคูณ 200 นะครับเป็นก้อนหลังทีนี้เราลองเอาสเตตัสของเราใส่ลงไปแล้วคำนวณออกมานะครับพบว่าฟาก P Attack เนี่ยได้ดาเมจอยู่ที่ 248,673 นะครับส่วนฟากของอินเนี่ยอยู่ที่ 441,000 นะครับถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าดาเมจจาก P Attack ของผมเนี่ยมันน้อยนะครับน้อยกว่าฝั่งอินนะครับเรามาลองเปลี่ยนสเตตัสของตัวเรานะครับลองเปลี่ยน P Attack ดูนะครับอันนี้ผมลองเพิ่ม P Attack กับลด P Attack อย่างละหมื่นนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าP Attack เนี่ยจะมีผลต่อดาเมจ 248,000 นะครับเหลือ 180,000 นะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจาก 248,000 เป็น 324,000 นะครับจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า P Attack นะครับจะมีผลต่อสกิลโจมตีของเราเนี่ยเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะครับคือด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังเนี่ยไม่มีผลเลยนะครับขึ้นอยู่กับสเตตัสล้วนๆนะครับซึ่งสกิลต่างๆของบาทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คำนวณแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเราก็จะไปดูที่ค่า Final Haste จากการ Refine กันนะครับจากรูปเนี่ยเราจะพบว่าค่า Refine บวก 5 เนี่ยทุกสีเนี่ยมี Final Haste ที่ให้ค่าเท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยมาถึงจุดนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเริ่มคิดเหมือนผมแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อมันเท่ากันหมดเนี่ยจริงๆเราก็เล่นสีอะไรก็ได้แหละจริงๆเราต้องเปลี่ยนคำถามครับจากคำว่าเล่นสีอะไรดีเป็นเล่นออปชันอะไรดีครับเราควรจะเลือกกีตาร์ตามออปชันครับตามตำแหน่งที่เราจะเล่นครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นตัวดาเมจหลักของปาร์ตี้เลยเนี่ยดาเมจหลักเลยที่ต้องทำดาเมจมากๆซีเรียสทุกจุดของดาเมจเนี่ยโอเคเราอาจจะต้องไปเล่นของสีทองนะครับหรือถ้าไม่ไหวก็ต้องสีฟ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นตัวดาเมจหลักอาจจะเป็นตัวซัพพอร์ตเป็นดาเมจกึ่งซัพพอร์ตเป็นบัฟอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นตัวเด็กก็ได้หรือเล่นสายฟรีเลยเราเล่นสีอะไรก็ได้ครับดาเมจไม่ได้มีผลแตกต่างกันมากนะครับโอเคต่อไปเราจะไปคุยกันเรื่องออปชันของแต่ละอาวุธกันนะครับสำหรับไอเทมสีขาวเนี่ยจริงๆก็มีออปชันให้เราเลือกอยู่เยอะแยะมากมายตามเลเวลเลยนะครับออปชันที่ผมพูดถึงเนี่ยของไอเทมสีขาวก็คือออปชันเซตตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกใส่ของเนี่ยให้เราได้ออปชันที่เราต้องการได้เลยสำหรับสีขาวนะครับตามเลเวลถ้าเกิดว่าอยากได้พลังโจมตีที่สูงขึ้นหน่อยแล้วก็ฟาร์มง่ายนะครับก็อาจจะเลือกออปชันของสีฟ้าก็ได้ก็คือฆ่ามอนสเตอร์แล้วได้พีโบเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกได้สำหรับกีตาร์สีทองนะครับกีตาร์สีทองเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6อันนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกอันนะครับแต่ละอันเนี่ยก็จะมีออปชันที่แตกต่างกันนะครับเป็นออปชันเฉพาะอย่างอันนี้เนี่ยเป็นลด Final Hasteแล้วไปเพิ่ม P-Pen แทนนะครับแต่ว่าต้อง Refine ถึงบวก8อันนี้อาจจะเป็นฝั่ง PVP นะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยใช้กีตาร์ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ Re Skill นะครับก็คือที่ผมเลือกกีตาร์ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าผมอยากให้บัฟของผมเนี่ยมันอยู่ตลอดคือผมเล่นคนเดียวซะส่วนใหญ่นะครับทีนี้พอเราเล่นคนเดียวส่วนใหญ่เนี่ยบัฟที่แรงที่สุดของบาทเนี่ยคือบัฟเพิ่ม P-Bow นะครับมันดูเรชั่นมัน30วินาทีแต่ว่าผลของมันถ้าเล่นคนเดียวจะอยู่แค่20วินาทีจะหายไป10วินาทีนะครับทีนี้ตัวเราเป็นสายสกิลเราจะใช้สกิลบ่อยมากนะครับใช้สกิลโจมตีตลอดเวลาผมก็คาดหวังว่ากีตาร์เนี่ยจะรีเซ็ตคูลดาวน์ของสกิล
บัฟนั้นให้นะครับแล้วทำให้เราใช้บัฟนั้นได้ตลอดเวลานั่นเองอันนี้ก็จะเป็นลองดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันรีเซ็ตคูลดาวน์ของสกิลบัฟผมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอบัฟผมรอบนี้หมดปุ๊บเนี่ยมันก็จะบัฟใหม่เดี๋ยวเราดูกันสักพักหนึ่งก่อนจะจบไปแล้วกันอันนี้บัฟใหม่ละนี่นะครับบัฟ27 26 25นะครับถ้าเกิดว่ามันบัฟไม่ทันนะครับนี่มันรีคูลดาวน์อีกแล้วเห็นไหมซึ่งผลประโยชน์นี้นะครับมันดีทั้งตอนฟาร์มเราจะดาเมจแรงแทบจะตลอดเวลานะครับแล้วก็ไปดีตอนที่ล่าบอสด้วยเพราะว่าเราก็จะเหมือนบัฟเพื่อนได้แทบตลอดเวลาเหมือนกันนะครับบางทีเราบัฟไปสักพักหนึ่งเราตายลุกขึ้นมาบัฟต่อได้นะครับหรือลุกขึ้นมาแป๊บเดียวบัฟต่อได้แล้วไม่ต้องรอเต็ม30วินาทีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกสีอาวุธได้แล้วแหละก็หลักๆแล้วถ้าไม่ได้เป็นตัวดาเมจหลักนะครับก็เลือกสีอะไรก็ได้เลือกตามออปชันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ